สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพวกไอ้ทางการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับการ reaction ซีรีส์เรื่องตรวนธรณีนะครับหรือ Chains of Hearts EP ที่7นะครับผมเรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะครับตอนนี้ทุกคนเนี่ยลงมาอยู่ที่กรุงเทพกันหมดแล้วนะครับผมรวมถึงไอ้นกด้วยนะครับผมต้องถูกส่งลงมาตามฆ่านะครับเพราะว่าทำงานไม่สำเร็จนะฮะตอนนี้ก็ถูกส่งลงมาตามฆ่านะครับเคนให้ได้นะครับผมซึ่งเคนเนี่ยตอนที่ EP ก่อนเหมือนเคนเข้ามาอยู่ในโรงแรมแล้วแต่ก็มีคนเหมือนกับเข้ามาหลบโฉบไปโฉบมาเป็นมนุษย์ชุดดำอยู่ในโรงแรมนะครับก็ไม่รู้ว่าคนนั้นน่ะจริงๆแล้วคือมิสเตอร์ลู่หรือที่ปลอมตัวมาใส่โม่งดำหรือว่าจริงๆแล้วคือไอ้นกที่ตามล่ามาเจอตัวนะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงจะเข้มข้นขนาดไหนนะครับต่อไปนะครับกับ EP ที่7นี้แต่ก่อนที่จะมา react กันนะครับผมเมื่อกี้หิวมากๆนะครับผมเลยไปจัดของเด็ดมานะครับเป็นน้องใหม่ยั่วๆที่เพิ่งเดินไปจัดที่ 7-Eleven มาเมื่อกี้เลยนะครับและเจอเข้ากับมักกะโรนีนะครับชีสยั่วๆแค่เห็นก็หิวทันทีนะฮะเหมาะกับการมาเป็นของแก้หิวมากๆและนี่เลยครับมักกะโรนีชีสเบคอนชีสยั่วเบคอนชิ้นโตนะครับผมจาก Rio Dali นะครับโอ้โหแบบความชีสยั่วนะฮะพูดเลยว่าชีสเขาคุณภาพดีมากๆหอมและมีความยืดน่ากินสุดๆนะฮะและเบคอนก็ชิ้นโตมากรู้เลยว่าวัตถุดิบที่เขาให้มาเนี่ยคุณภาพจริงๆควรค่ากับการต้องโดนนะครับเวลาหิวๆแบบนี้แถมยังหาซื้อง่ายมากๆนะครับมีที่ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับไม่พอยังสั่งผ่าน 7 Delivery บนแอป 7-Eleven นะครับได้อีกด้วยให้เขาอุ่นร้อนๆแล้วมาส่งถึงบ้านก็ได้เหมือนกันนะครับแถมราคาเพียงกล่องละ37 บาทเท่านั้นนะครับราคาน่ารักนะครับกับรสชาติชีสเข้มข้นนะครับคุณภาพแบบนี้คุ้มเกินราคามากอิ่มท้องกับของอร่อยไปแล้วนะครับผมพร้อมดูซีรีส์ยาวๆแล้วนะครับผมแต่บางคนตอนเนี้ยผมว่านะอาจจะเริ่มหิวแทนผมแล้วแน่เลยใช่ไหมล่ะครับก็รีบๆไปลองซื้อกันนะครับผมลองไปซื้อกันเยอะๆนะครับชนชอบชีสเนี่ยต้องติดใจแน่นอนเลยนะฮะกับมักกะโรนีชีสเบคอนอร่อยเข้มเต็มชีสของ Rio Dali นะครับย้ำ Rio Dali นะครับผมชีสยั่วคอนโตนะครับผมที่ 7-Eleven ทุกสาขาอย่าลืมไปลองกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไป reaction กันนะครับผมกับ EP ที่7นะครับตรวนธรณีนะครับว่าเรื่องราวจะสนุกสนานเข้มข้นขนาดไหนนะครับผมกับ EP นี้แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณนะครับผมทาง iQIYI นะครับผมแล้วก็ทาง Maximum Studio นะครับผมที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับ EP ที่7ครับ Chains of Hearts หรือตรวนธรณีไปเลยตอนจบคือเหมือนกับว่ามีคนมาช่วยเนาะคือล้มลงมาแต่ไม่รู้ใครจะมาช่วยใครตัวละครใหม่ทำไมถึงต้องฆ่าต้องแกล้งกันด้วยสงสารน้องเคนที่สุดนี่ถ้าน้องดินยังอยู่ก็คงปกป้องน้องเคนได้เพราะเขายังอยู่มันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงดินยังไม่ตายไงแค่ละอ่อนตัวเดียวมึงก็ทำพลาดแล้วมึงจะทำเหี้ยอะไรให้กูได้อีกวะเฮ้ยหยุดสารมากสู้ไม่เคยได้เลยเหมือนจะเก่งแต่แพ้กันตลอดคนที่เป็นคุณหมอแน่เลยที่คอยแบบช่วยคนบาดเจ็บอะไรแบบนี้คนนั้นที่มาช่วยพี่มึงเฮ้ยอะไรเป็นบ้าเลยวี่อะไรมึงอะทำไมว่าจะอ่านข่าวมัวแต่วี่เนี่ยก็อ่านไปนี่พี่มึงคุณรู้ว่าเคยได้รับอุบัติเหตุรถยนต์ที่โซปะมันคงไปทำธุระที่นั่นมั้งทำไมอ่ะอาการโคม่าเกือบตายด้วยเมื่อไหร่รู้ปะเกือบ2 ปีได้มั้งเกือบ2 ปีทำไมอ่ะเปล่าอ่ะเวลาเดียวกับของดินเลยเงินจังวะเฮ้ยแล้วนี่ใครอ่ะไหนใครไหนใกล้ไปโอเคอ๋อลูกชายของไอ้คุณลูกไงอ๋อที่แท้ก็พ่อไม้ลูกติดแล้วพี่กูรู้ไหมเนี่ยประเด็นมันไม่ใช่เรื่องนี้แล้วนะหินประเด็นก็คือว่าขออนุญาตค่ะสารวัตรปุ่นขอเข้าพบค่ะครับเฮ้ยพวกมึงมีเรื่องแล้ววะอะไรของเฮียวะอะไรวะสารวัตร
อะไรมึงเป็นไรเนี่ย ไม่พูด ก็นี่ไง จะรู้ไหมเนี่ย แค่นี้มันยังไม่ชัดพออีกเหรอ โอ้โหรวมกลุ่มเพื่อนมาก มีชายชุดดำตามกูมาตลอด ไหนจะสร้อยเหล็กไหลของหลวงพ่อ ถามจริงเหอะ แม่งจะมีใครสักคนกล้าไปเล่นกับอิมหาคนเดียววะ เนี่ยแล้วดูไอ้บุญมันบอก คือใคร แม่งคือดินเว้ย มั่นใจ พวกมึง สุด ดินมันยังไม่ตายเว้ยดินมันยังอยู่ พวกมึงจะเชื่อกันได้ยังอะ แต่ทรายไม่เชื่อค่ะ สาย ทรายรู้ทุกอย่างหรือเปล่าก่อ เจ้าน พ่อวงการสีเทา คนมีอิทธิพลอย่างอิมผาอะจะมีโจทย์ตามคิดบัญชีกี่คนก็ไม่รู้ แต่ไม่ใช่พี่ดินไง พี่เคนแน่ใจได้ยังไงคะ แล้วสายพี่บุญคือใครรู้เหรอคะ ขนาดพี่ยังไม่ชัวร์เลยอะทรายคนนึงค่ะ ที่ไม่เชื่อว่าชายชุดดำคนนั้นคือพี่ดิน พี่ดินถูกเผาเป็นเท่าฐานไปแล้วทุกคนก็รู้อ่ะ ถ้าทรายรู้นะทรายไม่ยอมบอกนะ ตามใจเลย เพราะแฟนทรายคือหมอศัลย อะไร กร ข ร อ ม งแกเนี่ยทราย กินอะไรมาวะชาย แค่ปล่อยให้เคนพูดไปก็ได้ ก็ทรายไม่เชื่อทรายไม่อยากให้คนพูดเป็นตุเป็นตะเรื่องพี่ดินอีกแล้วอ่ะ โดยเฉพาะพี่เคนอ่ะทรายแค่อยากให้เขาเลิกจมปักกับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อ่ะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ทำให้เคนมาคิดแบบนั้นได้ไม่ใช่เหรอ ทรายเธอร้อนตัวหรือเปล่าทราย ใช่ ถามพี่ก็ไม่อยากจะเชื่อนะ แต่ถึงตอนนี้ก็ ไม่มั่นใจแล้วดิ เฮ้ยพวกพี่ เราควรช่วยให้พี่เคนเลิกคิดเรื่องนี้กันหรือเปล่า พวกพี่อยู่ใส่ไฟเรื่องพี่ดินกันสักทีสิ ทรายเล่นละครไม่เนียนหรือเปล่า ดินยังอยู่ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว แล้วต้องมีใครในที่นี้ที่รู้เรื่องทั้งหมด ทรายนี่แหละ รู้เรื่องทุ กู ก ต้ เรื่ อ อง ง รู้ อะ ให้ได้ ชัวร์ เฮ้ย เฮ้ยเคน ไอ้เคน เคน พี่เคน ทรายเธอเล่นไม่เนียนนะเธอเล่นไม่เนียน โฮเทลมิว โหลดี ร้านเม ๆ อยู่ไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย อุ้ยเขามานั่งรอแล้วอ่ะแต่เขาไม่ใช่คนที่โดนแบบมีแผล พี่เคน ผมจองร้านอาหารไว้แล้ว เดี๋ยวเรากินข้าวนะอ่ะไปนะ เราชื่อเรามันมีดินเรามีดีตัวเดียวเนาะเขามีดีสองตัวเนี่ยดี คุณเคน นะ ลูก อ้าว นี่นายอีกแล้วเหรอ มาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ จะไปไหนเหรอครับ หายดีแล้วเหรอครับ ก็ยังไม่หายดีอะสิ ถามมาได้ คุณมาทำอะไรที่นี่ครับ ผม ฮัลโหลครับคุณหมอ สไลด์ติดด้วยแต่ว่า พี่เคน มือ ฮัลโหล ถุงมือดีอยู่ ได้ครับ ไปก่อนนะ แล้วอย่าเจอกันอีกเลย ดีเธอขัดล่ามมากดี ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเป็นไอ้ดินอะ ถ้าเป็นมันจริงๆอ่ะ ก็ต้องรีบไปห้าม ก่อนที่มันจะมุทะลุไปมากกว่านี้ ไอ้เคนแม่งไม่ยอมรับสายเลยว่ะ ๆลูก
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะครับ ค่ะหมอ แล้วพี่จะเอายังไงต่อ จัดการมัน แล้วพี่แน่ใจเหรอมันใช่ไอ้ ไม่ใช่มันเป็นหมาที่ไหนล่ะ มันยังไม่ตายจริงๆด้วยยังสัตว์เอ้ย กล้าเปิดหน้าชกกูแบบนี้เลยเหรอ จับน้อยไป คนมาช่วยเป็นรุ่นน้องอิงผาด้วย ไปเอากล้องของนิดที่ซ่อนไว้มาด้วยนะเนี่ย แล้วมาซ่อนตรงนี้ต่อหรือว่าติดกล้องอันใหม่น่าจะติดกล้องอันใหม่เอาไปสืบ พี่เคนตั้งแต่นั่งรถมา ผมยังไม่เห็นพี่เคนยิ้มเลยอ่ะ มากับดีๆไม่สนุกเหรอ อ้าวพี่เคนมากับดีๆไม่สนุกเหรอ ไม่เห็นพี่เคนยิ้มเลยอ่ะ ดีๆเคยเห็นพี่ยิ้มด้วยเหรอ ก็ไม่เคยนะ อ๋อ หรือเป็นเพราะในลู่ขี้เก๊กนั่น ในลู่อะไรเนี่ย ไม่เหมาะกับพี่เคนหรอก ถ้าเจอกันอีกทีนะ ดีๆอ่ะจะเอาให้หน้าหงายเลย พูดจริงๆนะพี่เคนเอ้าพี่เคนน่ะ โอ้โห ทีนี้มาถึงก่อนอีกเอาดีๆเอาดี มีโทรศัพท์ก็เหมือนไม่มี ไม่รับสายเลยเว้ยไอ้เคน ๆนึกว่าอีกรถมาตั้งนานรถเพิ่งจอด คนเรามันก็มีความหวังนะ ถ้ากูเป็นมันนะ กูจะเสี่ยงเทหมดหน้าตักเลยว่าไอ้ชายชุดดำเคยดินเหมือนกันน็อตมึงเคยทำนายอนาคตของไอ้เคนไว้ไม่ใช่เหรอ ใช่ใช่ พี่น้าเคยดูพี่เคนที่โรงพยาบาล พี่ดูให้ด้วยเหรอคนเนี้ย ผมเคยบอกเคนไปว่า ผมเห็นอนาคตเคนฮะ ไม่เห็นอนาคต ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก คือผมเห็นอนาคตเคนที่มีดินอยู่ด้วยอ่ะ เฮ้ย นี่หมอดูจริงปะเนี่ย บางทีเขาเป็นหมอดูด้วยว่ะผิดไปอีก ท่านชายชุดดำจะเป็นใครอะถ้าไม่ใช่ดิน ใครรู้ไหม เฮ้ยหมามันเห่าอะไรวะ ไอ้ด่างไอ้ดำไอ้เขียว จะเห่านักหนาวะฮะหนวกหูนะเว้ย เฮ้ยไม่เห็นมีใครซะหน่อยเลย จะเห่าทำไมวะเงียบ หมาเห่าสมมติต้องมีอะไรนะครับผมจำเอาไว้มันอาจจะมาแบบกายภาพหรือมาแบบเป็นพลังงานเราก็ไม่รู้ใครอะไอ้นกเหรอเชี่ยมากดูดีกับพ่อแม่เขาเหรอ ถ้าไม่ได้มาบ้านไม่ขับให้หรอกนะ ต้องกลับบ้านก็ Welcome to my home โอเค น้องชาย let's go Let's go โอ้ นี่ให้พี่หมออู้เลยนะรู้ปะ หรอ ใช่ จ้าจ้า พ่อแม่มาแล้วค่ะ อันยองเซล อันยองเซโย
บานกันนะ เอาจริง ไม่ใช่ผมไม่เห็นใครในอนาคตเคนนะ แต่ที่ผมเห็น ผมเห็นลูกกับเคนเหรอ เปล่า เห็นคนนี้เหรอ เจอครั้งแรกเนี่ยใช่ไหม ไม่น่านั่งตรงนี้เลยหมดแก้ว คนนี้ไม่ใส่นิยายเรื่องอะไรครับ ที่เขาดูดวงอ่ะใครดูช่วยบอกมันไม่ใช่แค่ดูดวงแล้วมันมียานทิพย์นะเพราะดูดวงมันจะไม่เห็นหน้า 2 อย่างพอไหมพี่เคน ว่าเยอะแล้วเหมือนกันนะ เยอะเหรอ เขาไม่กด ดีๆครับ กี่โมงแล้ว 2 ทุ่มครับ ทำเป็นจับมือ ทำเป็นสนใจเขานู่นนี่นั่นเธอจะทำร้ายหัวใจพี่ลูกไปถึงแค่ไหนกัน เขาเชื่อว่าตัวเองมีดินอยู่ก็เลยตัดพี่ลูกออกจากชีวิตไปเลย แม่บ้านทำเมื่อกี้เลย มีอะไรให้กินหรือเปล่านะ อ้าวทรายหมอมาลูกมาเร็วเอ้าทำไมมาช้าจังเนี่ย พี่หมอขับรถช้าเลยเปลี่ยนให้ทราย อ๋อ ขับแทนค่ะ มาเลยมาอ้าวรู้ว่า อยู่ค่ะ หิว มาก แน่นอน เลย พ่อกับแม่เสียสละให้เลย อ๋อไหนมาหอมหน่อยสิมาก่อนหน่อยสิ ลุยเลย ไม่ว่าจะพา สวัสดีครับ เฮ้ยแปลกเว้ยพอแกสองคนมาถึงทำไมหมามันไม่เห่าเลยวะเงียบเก็บเลยอะ พ่อ เอ้า โ ก็เมื่อกี้ก่อนแกสองคนจะมาเนี่ยหมามันเห่าหน้าดูเลยจนพ่อจะไปทะเลาะกับมันเมื่อกี้เนี่ย มันเห่ายังไงพ่อ อันนี้มันหอน อ้าว แก อ๋อเหรอ พ่อคะหรือว่าบ้านเราอ่ะ จะมี มีอะไรเฮ้ยผีบ้านเราไม่ผีด้วยแม่ พ่อเล่นใหญ่มากเลยค่ะ อ๋อเหรอ รางวัลตั้งลงแล้วค่ะ อันนี้ฝีมือแม่ฝีมือแม่ พูดแม่โทรศัพท์ สามชั้นฮัลโหล สาวนะ โอ้หินละลูก ก็อยู่กัน4 คน พ่อแม่แล้วก็เจ้าทรายเพิ่งมา แล้วก็ชยอนก็มาด้วย โอเคครับแม่ ไม่มีอะไรครับแค่โทรมาถามเฉยๆยังไงก็ฝากบอกพ่อด้วยนะครับว่าให้ล็อกประตูบ้านด้วย ครับคิดถึงนะครับ เทจี สวัสดีลูก จีอร่อยจีกูฮะ ไม่ทันแล้วเข้ามา เป็นไงบ้างอะเรียบร้อยดีไหม เรียบร้อยดีครับ ตอนนี้ทรายกับพี่หมอก็ไปถึงเรียบร้อยแล้ว ดีแล้ว ช่วงนี้ไม่ค่อยน่าไว้ใจ ให้คนแก่ที่บ้านกัน2 คนน่ะต้องคอยระวังไว้ก่อน เฮ้ยพี่มึง อะไร คุณรู้ไหมว่าเมาอย่างนี้ล่ะ คุณรู้ดิ เอาเอาหนักๆดิ ตำรวจ ตำรวจมา ตำรวจ เฮ้ยอะไรกับมึงวะ พี่มึงจะไหวเหรอเชี่ยบุญยังอยู่ปะเนี่ย เฮ้ย สบาย เคนเอาอยู่ เคนสู้แค่ไอ้นกไม่ได้คนเดียว นี่เสียงดังขนาดที่เยาวราชนี่เขาเห็นคนถ่ายคลิปด้วยเหรอเนี่ยขนาดนั้นก็ตีขนาดนั้น เฮ้ยโอเคเปล่า โอเคพี่ไปไปบ้างครับไป
ลูกมึง3 ตัวกูคนเดียวไหวเว้ย เมื่อกี้ยังถามเลยว่าไหวเปล่า เคนเอามันกลับห้องเลย อ๋อครับ ขอบคุณมากครับพี่หมอ เป็นไงบ้าง กลิ่นเมาหึงเลย พี่หมอบอกให้ประคบเย็นก่อน 48 ชั่วโมงอะแล้วพอได้สติเนี่ย ก็ให้ดื่มน้ำใบบัวบก เพื่อลดอาการช้ำใน แต่มีเรื่องที่สำคัญกว่านั้น ลูกเช่าห้องพี่หมอที่อยู่ที่นี่ ฮะ ห้องไหนอะ 2707 เดี๋ยว2707 ห้องใกล้ๆพี่เคนเลยนี่เอ้อทำไมมันมาอยู่นี่ได้ล่ะ เจอทุกที่เลยนี่โอเค กูว่าพวกมึงกลับไปพักผ่อนก่อนเถอะ เดี๋ยวที่เหลือกูจัดการเอง โอเค โอ้โหหนักจังวะโอ้ยภาระคนอื่นจริงๆกินอะไรมักขนาดนี้วะเนี่ย ดี โอ้ก็จริงอะพี่ อะไรก็ไม่รู้ โอ้เฮ้ยมีสติหน่อยดิ ๆ นี่ตรงนี้ดี พี่เข็นไม่น่าเอามาเลยภาระจริงๆเลยโอ้เอ้ยคุณผู้โอ้ ๆ ดีๆ กลับไปก่อนเถอะ นี่ก็ดึกมากแล้ว เดี๋ยวจะเสียเวลา ขอบใจมากนะวันเนี้ย ไม่เป็นไรพี่ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวรอลากเข้าห้องให้เสร็จๆไปเลยดีกว่า ผมอะไม่ค่อยไว้ใจคนเมาเลย โดยเฉพาะคนเมาที่ชื่อลู่เนี่ย ดี จริงอะพี่ ชอบความดีๆ มาแล้วครับ ผมไปเอามาจากผู้จัดการให้เลยครับ ๆ เปิดไม่ได้เหรอครับ ครับผม ผมขอดูหน่อยฮะ นี่มันคีย์การ์ดผู้จัดการมันต้องเปิดได้ทุกห้องสิครับ ใช่ครับ ปกติมันก็เปิดได้ทุกห้องครับ ทำไงเนี่ยคราวเนี้ยลองอีกทีพี่ อ่ะ ได้เฉย โอ้โหตัวหนักจังวะ ฉันพิมพ์ไม่ได้อ่ะ มีอะไรหรือเปล่าในห้องเนี้ย เมาอะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอ้กินอะไรมาวะขอบคุณมากครับ อ๋อ มานอนห้องตัวเองแทน ดูสิครับ ห้องผมเปิดได้แต่ห้องเพื่อนผมกลับเปิดไม่ได้ เดี๋ยวผมรายงานผู้จัดการให้ครับ ขอบคุณครับ ภาระคนอื่นวะต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยวะโอ้ย ดีๆ วันนี้ thank you นะ ฮะเดี๋ยว ไล่เลยนะ นี่พี่จะให้ในลูกมานอนในห้องเหรอ ดีๆ กลับไปพักผ่อนเถอะ เขาแค่เข้าห้องไม่ได้ จะปล่อยให้เขานอนหน้าห้องเหรอ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวพี่ให้เขากลับไปห้อง นี่ก็หลับเป็นตายแล้วไง งั้นพี่เคนล็อกประตูห้องนอนได้วยนะ ผมไม่ไว้ใจเลย ในลูกอะไรเนี่ย เป็นเราก็ไม่ไว้ใจ พี่เคนใครก็ไม่รู้มาให้นอนในห้อง ดีเราขอนอนในห้องบ้างดีเขาอาจจะให้ก็ได้นะ
หรือเปล่าเวลาเมาเขียวปากจับๆเหมือนกันเลย ปากจับๆเหมือนกันเลย เนี่ยอะไรเมาแล้วเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะดินพี่เชนครับอยู่เฉยๆเดี๋ยวพี่จัดการให้ไหวไหมเนี่ยพี่เชนช่วยพี่หน่อยสิเดี๋ยวชิ้นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพี่เช็ดมาให้โอ๊ยตัวขนาด เนี่ยบอกแล้วอย่ากินเยอะอย่าคิดเยอะโอ๊ยเช็ดหน้า เช็ดหน้า เอาหน้าไปเช็ดแทน พ
บอกนะว่าเขานอนที่บนเตียงแล้วอะ พีค ดีๆคงไม่ชอบดีไม่พอใจบอกให้ล็อกประตูไม่ล็อกประตูหนูจะเสียตัวได้ไงหนูไม่รู้ตัวเลยเหรอลูกคุณเคนคุณมานอนที่ห้องผมได้ยังไงอะฮะ อ๋อคิดว่าเป็นห้องตัวเองแพทเทิร์นมันห้องเหมือนกัน นี่ห้องผม ผมต้องถามคุณลูกมากกว่าว่า คุณมานอนที่เตียงผมได้ยังไง เมื่อคืนคุณเมาหนักมาก แล้วก็ไปมีเรื่องกับพวกนักเลง ผมกับเพื่อนเนี่ยไปช่วยคุณ แต่ว่าคุณมานอนที่ห้องผมเนี่ย เพราะว่าคีย์การ์ดของคุณหายไปไหนก็ไม่รู้ แต่เมื่อคืน คุณนอนอยู่ที่โซฟาตรงนู้นนะ ผมคงละเมอเดินมา ไกลเชียถอดเสื้ออีกแผลเต็มตัวเลย ไม่เคยเห็น ทำไมเสื้อผ้าผมเป็นอย่างเงี้ย ก็ เมื่อคืนคุณเมาเองถอดเอง แล้วก็ไม่อยู่ตรงนี้เอง นี่คุณไม่รู้สึกตัว อะไรกัน ถ้าผมรู้สึกตัวเนี่ย ผมคงไม่ได้แค่มานอนเฉยๆหรอกครับ ผมคงทำมากกว่านั้นไปแล้ว ผมคงจะนอนกอดคุณไปแล้ว เราไม่ได้รู้สึกตัวไงมันละเมอแหละสลีปวอล์กเกอร์แหละ ใครมาเปิดประตูขอเปิดประตู โอ้ยขัดจังหวะช็อตฟิลมาก ดีๆแน่ๆไม่ใช่โอ้โหมาทางแก๊ง เห็นสภาพนี้ไม่ได้ ลูกเขาขึ้นผมมา ฮะ ไม่แกล้งนอนตรงนี้แกล้งนอนตรงกระเป๋าเลย เช้าเอางี้นะ เดี๋ยวผมจะบอกความจริงกับเพื่อนหมดทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องที่เรานอนบนเตียงด้วยกัน ตกลงนะ ว่าไงพวกมึง เอ้ย มันไม่ธรรมดาละมั้ง จำได้เลยจริงน่ารักอันนี้น่ารัก
ป๊บนึงนะพวกมึง อีพีนี้ทำพาร์ทแบบว่าส่งคนนี้น่ารักนะปกติจะเป็นโรแมนติกซึ้งๆวันนี้ดูแบบมีความคอมเมดี้นึงน่ารักดีรอยเท้านกมันเข้าบ้านไปอยู่ที่ไหนสิกรุงเทพไม่ใช่ดิน แม่คิดไปนู่น สวัสดีค่ะกำนันเอ็นผา ใช่แมวผิดอยู่ไหม อยู่ค่ะ เดี๋ยวไปตามให้นะคะ คือแม่โรยแป้งไว้คิดว่าวิญญาณจะมาอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้มีรอยเท้าอะไรอย่างเงี้ย ไม้ของเอถูกต้อง มีหนังสือครอบครองยืนยันหมด ที่สำคัญ เอรับประกันว่า ไม้เอสวย เนื้อดีกว่าที่อื่นแน่นอน เชียงใหม่ ค่ะ กรุงเทพห่างกันแค่10 กิโล มูฟกันเร็วมาก งงมาก แต่สิ่งที่ผมต้องการ ไม่มีในลิสต์ที่คุณเอ๋เสนอมา ผมมีเรื่องอยากให้คุณเอ๋ช่วยหน่อย ผมมีออเดอร์ที่ด่วนมากจากต่างประเทศ ต้องการสิ่งนี้ครับ พยุง ใช่ครับ คิวบิกเมตรละ1 ล้านบาท ขอบคุณมากเลยนะครับคุณเอ๋ เช่นกันค่ะคุณลูก หวังว่าทุกอย่างคงจะเรียบร้อยนะครับ แน่นอนค่ะ ถ่ายสวยนะเนี่ยแบบบินที่เป็นนิ่งๆรถ2 สีวิ่งซ้ายขวา มุมกล้องสวย ฮัลโหลอยู่ไหนแล้วคะอยู่นี่ โอเค ไม่จริงอ่ะวันขึ้น ไม่จริงนะวันขึ้น ขอบคุณค่ะ โอ้โหไม่จริงครับว่าแต่เนี้ยผอมลง อืม ทานอะไรมาหรือยังคะ ยังครับ เดี๋ยวไปนั่งทานอะไรกันดีกว่า อ่ะ ใช่ครับ ไม่นั่งกินข้าวเลยเหรอ
กำนันสวัสดีครับ นั่นก็ดีค่ะ ผมมีเรื่องสำคัญจะมาบอก เรื่องดิน ดิน เรื่องอะไรเหรอครับ สารวัตรดอนบอกผมมา ดินยังไม่ตาย ฮะ อะไรนะคะ มันเป็นไปได้เหรอ แล้วนี่เจ้าแม่กับพี่อิดไม่รู้เรื่องนี้จริงๆเหรอ จะมาสืบคิดว่ารู้ แม่ หืม ถามจริง ๆ เถอะ แม่รู้ใช่ไหม ก็ยังไม่แน่ใจ ก็เลยไม่ได้บอก อ้าวแล้วทำไมแม่ไม่บอกพ่อ ถ้าเกิดเรื่องจะได้มีอะไรจะได้ช่วยกัน นี่กำนันเขาก็แค่มาเตือนให้ระวังตัว จริงๆ มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเลยก็ได้นะพ่อ อ้าวแล้วไอ้ที่เสียงกับรอยเท้าที่แม่ก็เจอที่ห้องไอดินเนี่ย ก็เป็นของหัวขโมยเหรอ ไม่ใช่ดินอย่างนั้นเหรอ โห ไม่รู้หรอก แต่เดี๋ยวหนูต้องรีบไปเข้าเวรแล้ว พ่อกับแม่อยู่กันได้แน่นะ อืม เป็นของหัวขโมยแน่ๆไอ้ พ่อน ก กับ กำ แม่ ลังสื เริ่ บ ม ใน ทะ ห้อง เลาะกันได้แล้ว แล้วพ่อกับแม่ ก็รีบตัดสินใจเรื่องที่จะไปอยู่กรุงเทพด้วยนะ อืม เดี๋ยวหนูต้องไปทำงานแล้ว แล้วพ่อก็อย่าลืมล็อกประตูบ้านด้วยนะ อืม อย่าลืมล็อกบ้านด้วยนะ ขับรถดีๆ ลูก ค่ะ เอ้ยงั้นพ่อไปล็อกประตูบ้านก่อน แม่ไอ้ลูกสาวคนนี้ บอกให้ขับดีๆ ดูสิ ไปซะเร็วเชียวเฮ้ยเอาไงดีวะ แม่ สรุปว่าไง ไปกรุงเทพไหมเอาอารมณ์ไหนเนี่ยมานั่งตากลมตรงเนี้ยแม่ พ่อถามไม่ได้ยินเหรออ้าวแม่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใครทำอะไรแม่ ฮะ ฮะเฮ้ย ขายดีมาก เย็นเนี่ย เฮ้ย ลูกชายพวกมึงอยู่ไหน ไอ้ดินน่ะ ฮะ กูไม่รู้ ก็ไอ้ที่มันตายไปแล้ว มันยังไม่ตายเว้ย อยู่ไหน กูไม่รู้ ไม่รู้หรอกไม่รู้เหรอว่าไงป้า จะทำอะไรเมียกู นิ่งๆตอบก็ตอบมันดิไอ้ดินอยู่ไหนโทษปิดปากอยู่พูดไม่ได้พอผี ฉันไม่รู้จริงๆจะทำอะไรพวกฉันเลยนะ ฉันไหว้แล้ว โถ่ไว้ยโอเคตอบมันจะยากตรงไหนวะ ฉันไม่รู้ ไอ้ว่าอะไรไม่รู้เอ้ยจากมันเอาเป็นว่าไอ้ดินมันถ่ายวิดีโอพวกกูไว้เมื่อ2 ปีก่อน มันอยู่ไหนกูต้องการมันเดี๋ยวนี้ตอนนี้ด้วยอยู่ไหน ฉันไม่รู้ ก็บอกแล้วไงมันตายไปแล้ว ไม่ได้ไม่ตาย ไม่รู้ไม่เคยเห็น ไม่รู้จริงๆอย่าทำอะไรพวกฉันเลยไม่รู้ จะทำอะไรเมียกูเลยนะ กูจะนับแค่1 ถึง 3 ไม่ ป้าไม่บอกนะ ทำอะไรพวกฉันเลยจริง นับแล้วนะ1 ฉันกลัวแล้วอย่าทำอะไรพวกฉันเลย 2 ฉันไม่รู้จริง 3 ทัดอย่างนี้เลยเหรอ พี่เคนถ้าพี่เรียนจบพี่จะทำงานในกรุงเทพไหม ก็ต้องทำสิ ความฝันของพี่พี่อยากเป็นเชฟเหมือนป๋าไง
แต่ดินไม่ต้องกลัวนะ ไม่ว่าดินจะทำอะไรดินอยู่ที่ไหนเนี่ยพี่ก็จะอยู่กับดินเสมอมึงยังไม่เงียบมึงไม่ได้เจอหน้าลูกชายมึงแน่คุณนั่นแหละเลิกมาวุ่นวายเลิกออกไปจากชีวิตผมสักทีผมไม่ต้องการคุณไปโอ้ยโห EP นี้อะไรเนี่ย คือแบบหัวจะปวดก่อนจะมารีแคปกันนะครับผมใครดูจบแล้วนะครับผมกำลังหิวนะครับผมแนะนำเลยครับต้องไปจัดนะครับมักกะโรนีนะครับผมชีสเบคอนนะครับอร่อยเข้มเต็มชีสของ Rio Deli นะครับคุณภาพเกินราคาแค่กล่องละ37 บาทซื้อได้ที่ 7-Eleven นะครับเท่านั้นหรือจะสั่งผ่าน 7-Eleven Delivery ก็ได้นะครับเรียกได้ว่าอุ่นมาร้อนๆนะครับชีสเน้นๆเบคอนชิ้นโตนะครับผมอิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งใจแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับผม Rio Deli นะครับชีสยั่วคอนโตที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับผมไปลองกันได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามารีแคปกันดีกว่านะครับผมกับเรื่องราวในวันนี้พูดเลยว่าปวดหัวมากตอนนี้คือปวดหัวมากมันแบบอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเอางี้ก่อนนะครับตอนมันเป็นก้อนๆหลายก้อนเกินนะครับผมเดี๋ยวเรื่องที่ติเดี๋ยวเก็บไว้ที่หลังนะฮะขอเรื่องที่ชมก่อนอีพีรู้สึกชมนะรู้สึกว่าชมของการที่แบบว่าเขาเข้าเคมีระหว่างตัวของมิสเตอร์ลูกับตัวของเคนได้ดีมากนะครับผมรู้สึกว่ามันก่อนหน้านี้มันจะเหมือนเป็นฉากโรแมนติกหวานๆเนาะแต่พอเป็นเคมีที่เหมือนมาแนวคอมเมดี้บ้านนะครับผมมีความแบบว่าตื่นมาเจอการถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกคือแบบมีการแบบว่ารีบไปเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบดูน่ารักซึ่งแบบว่ามันไม่ได้ใช้กิมมิคของเล่นมุกเนี่ยใน EP ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าพอมาใช้ใน EP เนี่ยมันน่ารักดีชอบนะครับผมเป็นจุดที่รู้สึกว่าน่ารักจังเลยรู้สึกว่ามันดูมันเหมาะกับเขามากๆทั้งสองคนนะแต่เรายังไม่เคยเห็นโหมดแบบนั้นเลยเพราะทุกอย่างมันดูจริงจังไปหมดมันดูtake it serious ไปหมดซึ่งรู้สึกว่าถ้าเป็นโหมดแบบนั้นบ้างมันคงจะรู้สึกว่าเรื่องมันคงจะน่ารักขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยแหละก็ถือว่ามันทำให้เห็นว่าจริงๆเราสามารถทำน่ารักได้นะแต่ไม่ได้ตั้งใจทำคือต้องใจให้มันแอคชั่นต้องใจให้มันแบบว่าเป็นเหมือนกับแบบจริงจังนะครับผมในเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาตลอดหลาย EP ที่ผ่านมาโอเคแล้วก็มาพูดถึงเรื่องของตัวมิสเตอร์ลูมันมีความวับไปวับมาระหว่างเชียงใหม่กรุงเทพเนาะก็เรื่องงงว่าตกลงเชียงใหม่กรุงเทพมัน10 กิโลหรือเปล่ามันห่างกันเนาะหรือมันห่างกันหลายชั่วโมงเราไม่แน่ใจคือมันเคลื่อนตัวกันเร็วมากนะครับไอตัวมิสเตอร์ลูเนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้นไปเหนือเดี๋ยวก็ลงมากรุงเทพหรือพยายามจะคิดว่าหรือจริงๆแล้วมันเหมือนเปรียบเทียบว่ามันคนละวันกันมันไม่ใช่วันเดียวกันแต่คือการตัดต่อหรือการที่มันอีดิตติ้งอะไรมาแบบเนี้ยมันทำให้รู้สึกว่าตกลงเป็นวันเดียวกันหรือเปล่าวะคือตื่นมาจากห้องนอนแล้วก็ไปอยู่ที่เชียงใหม่เลยแต่ก็ไม่มีแผลนะร่างกายก็ดูแบบสมบูรณ์ดีคือระหว่างตัดสลับ2ที่เนี่ยมันเหมือนกับทำให้เราค่อนข้างที่จะงงว่าตกลงเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ในไทม์ไลน์เดียวกันหรือเปล่าหรือมันคนละไทม์ไลน์ทำไมมันไม่มีแผลเป็นไม่มีรอยแผลคือมันงงไปหมดอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นว่า EP ตอนที่มันเปิดเรื่องมาเนี่ยเขาโดนแทงถูกป่ะครับที่เขาไปสู้กับไอ้ตัวกำนันโดนแทงมาแล้วก็มีคนมาช่วยซึ่งคนมาช่วยเขาเนี่ยจำได้ไหมฮะหน้าตาคนนี้คือเป็นคนที่เคยช่วยเคนตอนที่เคนโดนรัดคอตอน EP 1แล้วตอนนั้นมิสเตอร์ลูเข้าไปช่วยแล้วก็เอาเคนมาฝากไว้ที่ไอ้คุณหมอคนนี้แล้วก็เขาช่วยเคนเอาไว้ก่อนที่จะปล่อยเคนกลับบ้านไปซึ่งไอ้คุณหมอคนนี้แหละเป็นพวกเดียวกับมิสเตอร์ลูแน่นอน100%นะครับผมแล้วเขาก็เลยมาช่วยมิสเตอร์ลูตอนที่มอเตอร์ไซค์ล้มเนาะแล้วก็แบบโดนมีดแทงซึ่งไอ้แผลโดนมีดแทงตรงเนี้ยมันก็หายเร็วซะเหลือเกินเพราะสุดท้ายเราก็เจอมิสเตอร์ลูโผล่มาอยู่กรุงเทพแล้วที่โรงแรมที่พักของเคนแล้วเราค่อนข้างงงว่าทำไมมัน move เร็วขนาดนี้หรือมันเป็นเหตุการณ์มันเป็นไทม์ไลน์เดียวกันหรือเปล่าแต่การเล่าเรื่องมันเป็นช่วงเวลาเดียวกันเนาะเพราะเชียงใหม่กำลังเริ่มตามตัวว่ารู้แล้วว่าดินยังไม่ตายโดยกำนันคิดว่าคนที่มาเล่นงานฉันคือดินแน่นอนก็เลยต้องไปตามหาว่าดินเป็นใครดินอยู่ไหนดินยังไม่ตายใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ทุกคนอยู่กรุงเทพกันหมดแล้วเราเลยค่อนข้างจะงงว่าเรื่องมันเป็น
มันห่างกันกี่วันมันเป็นวันเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าการเล่าแบบเนี้ยทำให้คนดูงงนะครับว่าตกลงเรื่องมันเป็นเส้นเวลาเดียวกันหรือเปล่าหรือมันคนละช่วงเวลากันแน่มัน1 อาทิตย์ที่แล้วหรือมันเป็นเวลาเดียวกันเพราะว่าแผลมันไม่ค่อยคอนทินิวหรือการบาดเจ็บมันไม่คอนทินิวคนโดนแทงมันอยู่ดีก็แบบอยู่มากรุงเทพแล้วโดยที่แบบไม่มีแผลเป็นด้วยหรือถ้ามาทำแบบเป็นช่วงเวลาเดียวกันตอนที่เขาถอดเสื้อออกมามันอยากให้เคนเห็นแผลหน่อยไหมว่ามีแผลที่หลังอะไรแบบนี้ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าหรือเขาจริงไม่อยากเปิดแผลที่หลังให้เดี๋ยวคนดูจะรู้ว่าอ๋อไอคนที่ใส่ชุดดำกับมิสเตอร์ลูกคนเดียวกันก็เลยไม่เฉลยตรงนั้นนะฮะแต่พอมันไม่เฉลยเนี่ยเรารู้สึกว่าเขากำลังปล่อยให้คนสงสัยว่าคนที่ใส่หมวกกันน็อกคนที่ใส่โม่งเนี่ยเป็นคนเดียวกับมิสเตอร์ลูหรือเปล่าหรือเป็นดินอีกคนหนึ่งเรื่องพยายามจะทำให้คนสงสัยไปแบบนั้นแต่ว่าถ้าเราดูไปเรื่อยๆเราจะเริ่มเห็นแล้วแหละว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันโยงไปที่ว่าดินคือมิสเตอร์ลูนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหมอศัลยกรรมให้ทำไมเขาเป็นพ่อลูกติดอยู่ที่เกาหลีเขาเคยเกิดอุบัติเหตุช่วงเวลาเดียวกับดินเลยเขาเป็นคนเดียวกันหรือเปล่านะเรารู้สึกว่าการเล่าแบบนี้ทำให้คนสงสัยว่าโม่งใส่โม่งกับคนที่เป็นมิสเตอร์ลูคนเดียวกันหรือเปล่าแต่เราจะบอกว่าถ้าไม่ใช่คนเดียวกันน่ะเราจะเข้าใจเรื่องนี้มากเลยเพราะตอนเนี้ยไอ้โม่งมันโดนแทงถูกไหมโม่งคอยมาช่วยเหลืออยู่ไอ้โม่งยังอยู่ที่เชียงใหม่แต่ส่วนมิสเตอร์ลูก็บินขึ้นลงเชียงใหม่โดยที่ร่างกายก็แบบว่าสมบูรณ์พร้อมไม่โดนแทงไม่โดนอะไรมาก็สามารถจะบินขึ้นลงเชียงใหม่ได้อย่างแบบว่าตลอดเวลาอะไรเงี้ยอาจจะโดนแค่ลุมกระทืบมาโดนต่อยนิดหน่อยก็จะมีแผลเป็นที่ปากนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ตอนที่ไปคุยกับเหมือนจะเป็นเมียกำนันจำผู้หญิงจำชื่อผู้หญิงนั้นไม่ได้ตอนที่ไปคุยกับคนนั้นน่ะก็ไม่มีแผลอะไรนะครับก็เลยงงว่าตกลงไทม์ไลน์มันเป็นยังไงกันแน่มันเป็นมิสเตอร์คือถ้ามันเป็นมิสเตอร์ลูมันควรจะมีแผลถูกปะถ้าเป็นไทม์ไลน์เดียวกันอะไรเงี้ยขณะเดียวกันเนี่ยตัวมิสเตอร์ลูเองกับตัวโม่งเองถ้าเป็นคนละคนกันเราเข้าใจได้ก็ถือว่าไม่เกี่ยวข้องกันก็ถือว่าแผลเป็นของโม่งเวลามีแผลโดนแทงก็จะไม่เกี่ยวกับมิสเตอร์ลูแต่ถ้าตอนเฉลย2 คนนี้เป็นคนเดียวกันน่ะมันทำให้ตัวไทม์ไลน์หรือตัวลำดับเวลามันสลับมั่วตัวไปหมดเลยจนเรารู้สึกว่าตกลงมันเกิดเหตุการณ์อะไรก่อนหลังกันแน่แล้วเราก็รู้สึกว่าตกลงทำไมร่างกายแต่ละคนมันดูเหมือนกับแบบซูเปอร์ฮีโร่ขนาดนี้โดนแทงแล้วก็ไม่เป็นไรอะไรแบบนี้นะมันมีอะไรตรงนี้แหละที่ทำให้คนดูอย่างเราพยายามจะเข้าใจกับมันแล้วแต่ไอ้พวกไทม์ไลน์ที่มันสลับไปสลับมามันก็ทำให้งงอยู่ดีนะครับผมแต่ถ้าลืมมันไปเอาเป็นว่าถ้าไม่สนใจเรื่องไทม์ไลน์ไม่สนใจว่าลำดับเหตุการณ์มันไล่เรียงกันยังไงสิ่งที่เราจะเห็นจับใจความได้สำคัญก็คือว่าโอเคมิสเตอร์ลูเนี่ยชอบเคนมิสเตอร์ลูพยายามจะตามตัวเคนพยายามจะคอยระแวดระวังให้ตัวเคนนะครับผมแล้วตอนนี้เคนไม่ปลอดภัยเพราะกำนันก็กำลังตามล่าเคนและกำนันก็ตามล่าดินด้วยทีเนี้ยมิสเตอร์ลูคอยมาปกป้องเคนส่วนหนึ่งก็พอชอบเคนด้วยก็เลยมาคอยอยู่ข้างๆเคนนะฮะผมแต่ถ้ามิสเตอร์ลูคือดินมันก็ยิ่งสำทับเข้าไปอีกว่าที่เขามาอยู่ข้างๆเคนเพราะเขาเป็นห่วงและเขาก็อยากจะอยู่ใกล้ๆกันและเขาแม้กระทั่งรู้ห้องนอนแล้วแบบมาอยู่ห้องข้างๆกันมาเช่าห้องของคุณหมอต่อเพราะเขารู้ว่านี่คือห้องของเขาหรือเปล่าเขาเป็นดินหรือเปล่าเขาถึงรู้ว่าห้องอยู่ห้องนี้ถึงอยู่ห้องข้างๆกันพยายามเรารู้สึกว่าการที่เขามาอยู่ข้างๆเคนก็เพื่อจะคอยปกป้องเคนนี่แหละอีกส่วนหนึ่งก็คือทำภารกิจสำคัญคือต้องการจะหาหลักฐานอันใหม่เพื่อจะจับตัวกำนันโดยการที่เขาพยายามจะสั่งไม้กับกำนันที่เป็นไม้พยุงซึ่งเป็นไม้ผิดกฎหมายเพื่อเป็นมีหลักฐานไปจับตัวกำนันได้ว่ากำนันค้าไม้ผิดกฎหมายอันนี้ก็ส่วนหนึ่งแหละอาจจะเพื่อจะไปรวมกับหลักฐานที่เป็นกล้องที่ตัวเองมีอยู่เพื่อจะได้เอาภาพมารวมกันเลยแบบนี้แล้วก็สงสัยสืบเข้าไปบ้านกำนันอีกโดยการที่เอาไอ้คุณหมอคนที่เคยช่วยเขาไว้เนี่ยไปเป็นลูกน้องกำนันแล้วเขาก็ไปติดกล้องสักอย่างหนึ่งติดเครื่องดักฟังไม่รู้เอาไว้ที่ใต้โคมไฟในบ้านกำนันเราคือว่ามันเป็นการเซตอัพว่ากำลังเตรียมหลักฐานให้พร้อมเพื่อจะจับตัวกำนันนะครับผมแต่กำนันก็เคลื่อนไหวเหมือนกันโดยการที่สั่งไอ้นกไปตามล่าดินนะครับแล้วก็ออกแบบว่าแบบจะจับดินขึ้นมาซึ่งเดี๋ยวไอ้นกจะจับพ่อแม่ของดินเนาะไปแล้วก็ไปเรียกเหมือนกับไปเรียกว่าตามหาว่าดินอยู่ไหนมันคล้ายๆถึงเรียกค่าไถ่แหละแล้วก็จะเห็นน้องทรายร้องไห้ด้วยแบบนี้เนาะ EP หน้าแต่เราไม่แน่ใจว่าพ่อของดินน่ะตายหรือเปล่าไอ้นกจะยิงพ่อของดินหรือเปล่าเนี่ยต้องดู EP หน้าเพราะว่าในตัวอย่างไม่มีด้วยตัดมาแค่คุณแม่เนาะแต่เราเห็นว่าเดี๋ยวมีคนเข้ามาช่วยนะครับผมรวมถึงตัวมิสเตอร์ลูเข้ามาช่วยด้วยมีโยนระเบิดกันมาใน EP หน้านะครับผมแล้วก็มาช่วยคุณแม่ไว้แล้วคุณแม่ก็เหมือนกับแบบนี่คือลูกของฉันแต่ก็ใส่โม่อยู่แบบว่าบอกไม่ได้แล้วก็หนีไปส่วนตัวเคนก็ยังปักใจเชื่อว่าดินยังอยู่นะครับเพราะเขาก็เลยรักมิสเตอร์ลูไม่ได้เพราะสำหรับเขาคือถ้าคนรักเขายังอยู่เขาจะรักคนรักเขาจะรักคนรักเขาคนเดียวเขาจะรักใครไม่ได้อีกแล้วอะไรเงี้ยมันมิสเตอร์ลูก็คือแบบไม่มีความสำคัญของเขาอาจจะสำคัญแต่เขารักไม่ได้แต่ทีนี้ปัญหาคืออะไรปัญหาคือทำไมถ้ามิสเตอร์ลูเป็นดินมิสเตอร์ลูถึงไม่บอกไปสักทีว่าฉันคือดินนะมันมีอะไรหรือเปล่าหรือเขาไม่อยากจะให้ความลับของการเป็นดินหลุดรอดออกไปเพราะเดี๋ยวทุกคนจะไม่ปลอดภัยแต่ตอนนี้มันไม่มีใครปลอดภัยแล้วเพราะทุกคนคิดว่าดินยังรอดอยู่เพราะว่ามิสเตอร์ลูถ้าเป็นดินจริงๆดันไปหาเรื่องกำนันไงแต่ไปต่อยกับกำนันไงจนกำนันมันก็รู้ไหวตัวทันว่าดินยังอยู่แล้วมันก็มั่นใจมากว่าดินยังอยู่อะไรเงี้ย
สุดท้ายนะเรื่องมันเลวร้ายลามมาถึงพ่อแม่ตัวเองเนาะมันถ้ามิสรูเป็นดินจริงถือว่าเป็นการเดินเกมผิดประมาณหนึ่งนะฮะที่ทำให้ความเดือดร้อนอุตส่าห์เก็บตัวมาตั้งนานไม่ยอมบอกใครว่าตัวเองเป็นยังไงนะคิดว่ารวมหัวกับน้องทรายด้วยนะครับผมเพราะว่ามีฉากหนึ่งจำได้ไหมที่ทรายโทรหาแล้วมิสรูก็กางร่มมาแล้วเข้ามาแล้วก็คุยกันเหมือนกับรู้จักกันสนิทสนมมากๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าทรายรู้ทุกอย่างนะครับผมว่าตอนที่ทรายดูโลกมากตอนแรกที่เหมือนเพื่อนๆจะแบบว่าตกลงเนี่ยดินยังไม่ตายจริงหรือเปล่าทรายดูจะยังมันจะเปลี่ยนเรื่องนะครับผมนั้นทรายน่าจะแบบว่ารู้เพราะว่าทรายเป็นแฟนกับคุณหมอด้วยถูกปะเพราะหมอเป็นคนศัลยกรรมให้ดินและทรายก็อาจจะรู้ว่าเนี่ยพี่ดินยังอยู่นะครับจะโยงไปเรื่องอื่นให้รู้สึกว่าดินตายไปแล้วเพื่อจะเปิดโอกาสให้พี่ตัวเองทำภารกิจให้สำเร็จอะไรแบบนั้นเลยต้องเก็บความลับเรื่องความเป็นดินให้มากที่สุดลายนิ้วมือก็ห้ามออกมาโดนใครเพราะเดี๋ยวคนจะรู้ว่าตัวดินจริงๆยังไม่ตายเพราะไม่ได้เปลี่ยนลายนิ้วมือมาอะไรแบบนั้นก็เลยทำให้ทุกคนพยายามจะปกป้องว่าดินตายไปแล้วตอนนี้เป็นมิสรูอะไรเงี้ยเพื่อจะให้ทำงานคล่องขึ้นแล้วก็ไม่ให้ผู้ร้ายไหวตัวทันแต่ณตอนนี้สุดท้ายผู้ร้ายมันไหวตัวแล้วนะครับผมเพราะว่าตัวเองไปต่อยหน้าผู้ร้ายมันก็เลยกลายว่าผู้ร้ายตอนนี้ก็คือตามล่าดินเอารัวๆแล้วกลายว่าคนที่ตัวเองต้องการปกป้องหลายทางเลยทั้งพ่อแม่อะไรเงี้ยก็คือตอนนี้เดือดร้อนกันไปหมดนะครับผมดูซิว่ามิสรูจะจัดการยังไงและจะเอาคืนยังไงรวมถึงเคนด้วยจะช่วยพ่อแม่ของดินยังไงนะครับผมต้องรอดูใน EP หน้าว่าว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปทีเนี้ยมั่นใจมากว่าน้องทรายรู้เห็นเป็นใจหลายๆอย่างนะครับผมน้องทรายอาจจะรู้สึกผิดก็ได้ที่ร้องไห้ใน EP หน้าว่าเพราะว่าตัวเองเก็บความลับเรื่องนี้ไว้หรือเปล่ามันทำให้แบบลามมาถึงแบบเป็นเรื่องเดือดร้อนของกับพ่อกับแม่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราคิดว่ามันแบบหลายๆเรื่องเนาะใน EP นี้ที่เราจะเห็นว่ามันมีการเฉลยเข้ามาเยอะพอสมควรอาจจะไม่ได้เฉลยตรงๆแต่มันเหมือนมีความแบบรับลมคมในอะไรบางอย่างที่จะให้เราจับตัวละครได้ว่าตัวละครมันมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นการที่มันไม่ยอมบอกเคนว่าเป็นดินเพราะรู้สึกว่าถ้าบอกเคนไปเคนอาจจะไม่ปลอดภัยและเคนก็จะเป็นห่วงเขาไม่อยากให้เคนมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้ไม่อยากให้เคนเป็นห่วงก็ได้เพราะถ้าเคนรู้เป็นดินปุ๊บเนี่ยเคนก็จะเป็นห่วงแล้วถ้าเขาไปทำภารกิจอะไรที่มันเสี่ยงภัยเคนก็จะห้ามเขาแล้วเขาก็ต้องแบบว่าคอยพะวงกันที่แบบว่าคอยปกป้องเคนเขาเลยพยายามจะไล่เคนให้ออกไปให้เคนไปอยู่ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้มาอยู่ที่เมืองไทยเพราะความสำหรับเรารู้สึกว่าถ้าเขาจะดำเนินภารกิจเนี่ยเขาอยากจะให้คนที่เขารักปลอดภัยไม่อยากจะให้มาเกี่ยวข้องด้วยกลัวจะซ้ำรอยตอนที่2 ปีที่แล้วอีกทีนึงอะไรเงี้ยก็พยายามจะคิดแบบนี้เพื่อจะเข้าข้างตัวละครว่าตัวละครมันก็น่าจะคิดแบบนี้แหละหรือประมาณนี้อะไรเงี้ยส่วนคนที่ดูดวงได้เนี่ยไม่รู้มาจากนิยายเล่มไหนนะแต่เหมือนดูดวงได้ขนาดถึงรู้ว่าเคนจะอยู่กับมิสรูอะไรเงี้ยเธอไม่ได้เรียกว่าดูดวงแล้วเธอเห็นยานทิพย์แล้วแหละเธอน่าจะแบบว่ามองเห็นอนาคตประมาณนึงเพราะดูดวงมันคงจะบอกมาได้ขนาดนี้แหละว่ารูปลักษณ์สันฐานคนนั้นจะเป็นหน้าตาแบบไหนเนาะมันต้องนั่งยานแล้วแหละมันต้องไปเห็นอะไรขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ตัวละครตัวนั้นมาจากนิยายไหนแต่น่าจะมีความสามารถในแบบนั้นนะถ้าใครอ่านนิยายลองมาสปอยแล้วกันว่าคนนี้มีความสามารถแบบไหนนะครับผมน่าจะเล่นโดยน้องลิงเนาะเนี่ยคนนี้แหละมีความสามารถแบบไหนใครรู้มาช่วยบอกทีละกันนะครับโอเคแล้วก็เราจะเริ่มเห็นแก๊งเพื่อนๆมากขึ้นนะมาช่วยระดมความคิดนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ว่าตกลงจะเอายังไงกันดีนะตกลงดินยังอยู่ไหมมาช่วยเคนคิดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นแก๊งเพื่อนที่ค่อนข้างสนิทและช่วยเหลือกันดีนะฮะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าแก๊งนี้จะช่วยอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะกับการจะสู้กับกำนันเนาะกำนันก็ไม่เบาเหมือนกันน่าจะน่าจะร้ายกาจเหมือนกันอะไรเงี้ยน่าจะมีอะไรที่เก็บซ่อนอีกหลายๆอย่างถ้าหลักฐานไม่มัดเนี่ยคงเอามันผิดไม่ได้อะไรเงี้ยคงต้องแบบว่าหลักฐานต้องรัดกุมประมาณนึงนะฮะก็รอดูครับตอนนี้เหมือนเรื่องมันเฉลยมาเยอะแล้วความสัมพันธ์ก็เฉลยมาเยอะแล้วดีก็แบบห่วงพี่จังเลยไม่ยอมให้พี่ไปเจอกับคนนู้นเป็นแบบดีไงมีดี2ตัวดินมันมีดีตัวเดียวเราจะไม่ยอมไม่ได้อะไรแบบนั้นโอเคก็ประมาณนี้รำคาญไอ้นกอยู่ตัวเดียวนะครับผมเอามันไม่ลงสักทีสู้นักเลง3 คนเลยก็สู้ได้สู้ไอ้นกสู้ไม่ได้หรอกแพ้รอดูว่าจะเอาชนะไอ้นกได้หรือยังอย่างน้อยขอไอ้นกตายก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวเก็บกำนันไว้ก่อนก็ได้อะไรรำคาญไอ้นกมากเลยรำคาญท่าทางมันมากเหมือนคนโรคจิตรู้สึกแบบมันไม่น่ากลัวมันน่ารำคาญโอเคไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผมวันนี้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้าใครหิวนะครับรู้สึกอยากจะแบบหาอะไรรองท้องของอร่อยๆนะครับอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยกับมักกะโรนีชีสเบคอนนะครับจาก Rio Deli นะครับผมชีสยั่วๆชีสจืดๆคุณภาพดีนะครับเบคอนชิ้นโตๆนะครับผมทำให้คุณอิ่มอร่อยแน่นอนเจอกันที่7-Eleven ทุกสาขานะครับราคาเพียงกล่องละ37 บาทเท่านั้นเองนะครับผมหรือจะสั่งออนไลน์จากแอปพลิเคชัน 7-Eleven ก็ได้ให้มาส่งถึงบ้านก็ได้นะครับโอเคฝากไปด้วยครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่าACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับ